จะมาสอนวิธีตำไทยนะคะอันดับแรกเราก็มาใส่พริกกับกระเทียมค่ะแล้วก็มาตำให้ละเอียดนิดนึงค่ะไม่ต้องละเอียดมากให้มันออกหยาบๆค่ะตามด้วยน้ำตาลค่ะก็มะนาวค่ะถั่วลิสงค่ะถั่วลิสงใส่แค่ครึ่งหนึ่งค่ะอีกครึ่งหนึ่งไว้แต่งหน้านะคะโรยหน้าเอาค่ะนี่เราก็มาชิมดูนะคะเราก็มาใส่มะละกอกับแครอทนะคะแล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะคราวนี้เราก็มาจัดใส่จานนะคะแค่นี้ก็เสร็จสิ้นค่ะน่ากินไหมคะตำไทยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย